วัสดีครับอัสนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะครับอาจจะยังงงว่าเราจะตัดเส้นให้ดีได้อย่างไรใช่ไหมครับในวันนี้ก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับในการตัดเส้นให้ทุกคนฟังกันนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับการตัดเส้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างแรกๆในการวาดรูปก็ว่าได้นะครับงานที่ตัดเส้นได้อย่างสวยงามเนี่ยนอกจากจะดูสวยดีแล้วนะครับยังจะมีส่วนช่วยให้เราสามารถทำงานในสเต็ปหลังๆได้อย่างง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับผมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่เราพบกันบ่อยๆได้ในหมู่นักวาดมือใหม่นะครับก็จะมีเคล็ดลับในการตัดเส้นเนี่ยด้วยกัน5ข้อมาฝากกันนะครับเคล็ดลับข้อที่1นะครับก็คือการลากเส้นอย่างมั่นใจนะครับนักวาดมือใหม่หลายๆคนนะครับจะชอบลากเป็นเส้นสั้นๆต่อกันที่เรียกว่าเส้นขนแมวนั่นเองนะครับซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เส้นของเราเนี่ยดูไม่เรียบร้อยแล้วก็ดูไม่มีพลังด้วยนะครับเวลาลากเส้นนะครับพยายามลากให้ต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ถนัดเนี่ยเราสามารถหมุนกระดาษหรือว่าใช้เครื่องมือต่างๆที่มีอยู่ในแอปเนี่ยช่วยในการลากเส้นได้นั่นเองครับเคล็ดลับข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเส้นที่มีน้ำหนักไม่สม่ำเสมอนะครับหรือว่ามีน้ำหนักเท่ากันหมดทั้งภาพเนี่ยก็ดูจะไม่โอเคเท่าไหร่นะการที่เราใช้น้ำหนักเส้นเนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารมิติของภาพหรือว่าเดปออกไปได้นะครับผมเส้นที่มันอยู่ใกล้คนดูเนี่ยก็จะมีความหนามากขึ้นเส้นที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับอาจจะใช้เส้นที่บางลงหรือว่าจุดที่เส้นมันโอเวอร์แลปกันเนี่ยใช้เส้นหนาเน้นถึงมิติความลึกเข้าไปในภาพได้เช่นกันครับข้อที่3นะครับการใช้ขนาดของบลัชที่เหมาะสมซึ่งการใช้บลัชที่เล็กมากๆเนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือเวลาเราย่องานไปใช้จริงเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเส้นที่เราเสียเวลาตัดไปเลยก็ได้นะครับเวลาใช้ขนาดของบลัชเนี่ยพยายามให้สัมพันธ์กับขนาดของต้นฉบับถ้าเกิดต้นฉบับมันใหญ่หน่อยเนี่ยเราสามารถใช้บลัชที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยใน Procreate เนี่ยก็จะมีไซส์อยู่ที่ประมาณ 4-5%หรือถ้าเป็นในคลิปสตูดิโอเนี่ยก็จะใช้ขนาดของบลัชประมาณ 12-15 พิกเซลนั่นเองครับข้อที่4นะครับการปิดแรงกดของบลัชเวลาเราตัดเส้นเนี่ยเราควรจะใช้เส้นที่มันดำ 100% ในบางครั้งเราใช้บลัชตัดเส้นเนี่ยบลัชนั้นมีการเปิดฟังก์ชันแรงกดอยู่นะครับการที่เราออกแรงกดไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็อาจจะทำให้บางส่วนของเส้นมันไม่ได้เข้ม 100% ก็เป็นได้ก็มันจะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นักก็ให้ไปปิดฟังก์ชันนี้นะครับผมสำหรับวิธีการปิดแรงกดของบลัชนะครับให้ไปที่หน้าต่างการตั้งค่า Pencil ของบลัชนั้นๆจากนั้นให้เลื่อนแถบที่เขียนว่า Opacity มาอยู่ที่ 0% เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับข้อที่5ก็คือการ Clean up จุดเล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับจุดเล็กๆน้อยๆที่ว่าเนี่ยก็อย่างเช่นจุดที่เส้นมันเกินเส้นที่ต่อไม่เรียบร้อยน้ำหนักไม่สม่ำเสมอหรือว่าจุดที่เส้นมันขมวดเป็นปมนะครับอธิบายเพิ่มเติมปมของเส้นนิดนึงก็คือถ้าสมมุติว่าเส้นที่เราตัดออกมาเนี่ยมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเรียกว่าปมของเส้นนะครับมันจะทำให้คนดูสับสนกับมิติความลึกของภาพได้เราอาจจะแก้ให้เส้นที่เป็นปมเนี่ยเป็นเส้นที่มันโอเวอร์แลปกันแทนนะครับเชื่อหรือไม่ครับว่าการที่เราแบบใส่ใจจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันจะทำให้งานของเราดูมีคุณภาพมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องบลัชในการตัดเส้นนะครับก็มีถามกันเข้ามามากเลยนะครับใน Procreate ผมจะใช้บลัชที่อยู่ในหมวด Inking ที่ติดมากับแอปเลยนะครับบลัชที่ใช้ก็จะเป็นบลัชที่ชื่อว่า Technical Pen กับ Gel Shinki Pen ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะส่วนตัวเนี่ยแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับเพราะคิดว่าบลัชที่มันแถมมาเนี่ยมันปรับมาดีอยู่แล้วนะครับผมสุดท้ายที่อยากจะฝากกับทุกคนนะครับเรื่องของทักษะในการตัดเส้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้บลัชอะไรหรือว่าใช้แอปอะไรมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนล้วนๆเลยนะครับผมยิ่งเราตัดเส้นมาเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราชำนาญในทักษะนี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีทักษะนี้ติดตัวมาแล้วนะครับไม่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรก็จะไม่ใช่อุปสรรคในการตัดเส้นอีกต่อไปนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ